คคตัสเป็นเพี้ยหอยเพื่อนๆมือใหม่จะมีวิธีสังเกตอย่างไรเดี๋ยววันนี้นกจะมาแนะนำค่ะที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะตามรูปเพี้ยหอยเนี่ยเป็นแมลงตัวเล็กๆถ้าเราไม่สังเกตดีๆเนี่ยจะไม่รู้เลยนะคะถ้าเจออีกทีนึงก็คือเยอะแบบนี้แล้วค่ะเล็กๆแบบนี้เป็นตัวลูกของเขานะคะอีกไม่นานเนี่ยก็จะมีเกาะกลมๆค่ะถ้าตัวแม่นะคะจะมีเกราะแข็งๆหุ้มกลมๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะเดี๋ยวน้องจะชี้ให้ดูนะคะอันนี้คือตัวที่เป็นแม่เขาแล้วนะคะก็คือจะมีเกราะแข็งๆหุ้มอีกทีหนึ่งค่ะเรียกได้ว่าใครเลี้ยงแคคตัสเนี่ยจะต้องเคยเจอค่ะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากสำหรับเพี้ยหอยนะคะเพลี้ยหอยก็คือเป็นแมลงปากดูดจำพวกเพลี้ยชนิดหนึ่งนะคะดูดกินน้ำเลี้ยงในลำต้นของต้นไม้เราค่ะแต่เพลี้ยชนิดนี้นะคะเขาจะไม่หลบซ่อนนะคะก็คือเราจะเห็นได้ชัดเพราะว่าเขาจะมีเกราะป้องกันตัวอยู่นะคะถ้าตัวที่โตมาแล้วนะคะอันนี้นะคะเป็นตัวที่ตายแล้วนะคะที่นกเขี่ยให้เพื่อนๆดูวิธีการกำจัดนะคะก็มีวิธีการเยอะแยะมากมายต้นนี้นกใช้สารเคมีก็คือเอลาท็อกนะคะพ่นทุกๆ7 วันค่ะเพราะว่าเป็นเยอะแล้วค่ะต้องใช้สารเคมีแล้วนะคะต้องใช้ระมัดระวังนะคะแยกออกมาไกลๆใส่ถุงมือสวมหน้ากากเวลาที่ใช้สารเคมีนะคะอันนี้เป็นตัวที่เต็มวัยแต่ว่าตายแล้วนะคะจะมีเปลือกแข็งๆแบบนี้ตัวใหญ่แบบนี้จะไม่เคลื่อนตัวไปไหนแล้วนะคะไม่เหมือนตัวเล็กๆค่ะบางทีนะคะถ้าเขาตายไปแล้วเนี่ยตัวของเขาเนี่ยก็ยังยึดเกาะอยู่ที่เดิมถ้าเราไม่ใช้น้ำฉีดหรือว่าไม่ล้างออกนะคะก็ยังเป็นอยู่แบบนี้ค่ะหลังจากที่เขี่ยออกแล้วก็จะมีร่องรอยบ้างนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆสังเกตดูค่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปแนะนำเพลี้ยหอยหน้าตาเป็นยังไงถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะหรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะฝากให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะพบกับนกและวิชุรดาการ์เด้นได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ